สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ CC Gadget กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรายังอยู่กับเจ้า INVT นะครับที่จะเป็นซีรีส์ของ MG นะครับตัวนี้เป็น MG 1K5TL นะครับหรือว่าขนาด 1,500 วัตต์ด้วยกันนะครับแต่เราไม่ได้มาพูดกันเรื่องตัวอินเวอร์เตอร์วันนี้เราจะมาพูดกับถึงอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่มาต่อเชื่อมกับเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับที่เราเรียกกันว่าสมาร์ทมิเตอร์หรือเจ้าตัวอุปกรณ์กันย้อนนะครับก็คือตัวเล็กๆที่อยู่ในฝั่งบอร์ดทดลองของเราตรงนี้นี่เองนะครับนี่เลยนะครับที่เห็นไฟกระพริบอยู่เหลืองๆตัวนี้แหละครับนะครับก็คือเป็นอุปกรณ์กันย้อนนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งอุปกรณ์ไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์กันย้อนคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับเพราะบางคนก็บอกว่าซื้อไปแล้วนะครับแล้วการไฟฟ้าให้ติดตั้งอุปกรณ์กันย้อนเพิ่มนะครับไม่รู้จะติดตั้งยังไงนะครับจะต้องมาเสียค่าช่างไหมอันนี้ง่ายๆครับจริงๆถ้าท่านพอมีฝีมือช่างอยู่ก็สามารถทำเองได้มาเริ่มกันเลยดีกว่าทีนี้ผมให้ดูก่อนว่าถ้าเกิดท่านติดซื้อกิจทายนะฮะอินเวอร์เตอร์มาใช้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าท่านไม่ติดกันย้อนนะครับอันนี้ผมจำลองเป็นมิเตอร์การไฟฟ้าที่อยู่หน้าบ้านเรานะครับปกติเนี่ยจานหมุนนะครับจะหมุนจากซ้ายไปขวาคือจากหางลูกศรเนี่ยนะครับไปทางขวามือนะครับแต่ตอนนี้ท่านเห็นไหมครับว่ากิจทายทำงานอยู่นะครับแต่ว่าไฟเนี่ยมันไหลย้อนกลับเราเลยจำเป็นที่ต้องมีอุปกรณ์กันย้อนขึ้นมานะครับเพราะว่าการไฟฟ้าบอกว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าทำอย่างนี้ถือว่าคุณมีการดัดแปลงอุปกรณ์อะไรไม่รู้ในบ้านคุณทำให้มิเตอร์เนี่ยทำงานผิดปกตินะครับก็จะมีปัญหากันนะครับสำหรับใครที่ยังเป็นระบบ แอบซ่อนแอบหลบอะไรต่างๆนานาคือท่านใช้ได้ก็ใช้ของท่านไปนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรคลิปนี้แนะนำสำหรับคนที่ต้องการติดตั้งอุปกรณ์สมาร์ทมิเตอร์นะครับหรือจะเป็นทีมช่างเองที่ต้องการติดตั้งอุปกรณ์สมาร์ทมิเตอร์โอเคบางทีผมอาจจะพูดเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะไม่ต้องการให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับเจ้าตัวกันย้อนเนี่ยเวลาติดตั้งนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไดอะแกรมแปะไว้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันตัวนี้จะติดตั้งนะครับต่อจากสายเมนมาก่อนเลยนะครับก็คือตัดต่อสมมติเดิมทีตัวนี้คือเมนแล้วกันนะครับผมสมมุติเฉยๆนะคือเมนนะครับเดิมทีจากตัวนี้นะครับไฟออกมาเข้าเมนแล้วก็จ่ายให้เบรกเกอร์ในบ้านนะครับเวลาติดตั้งตัวกันย้อนเนี่ยจะต้องเอากันย้อนเนี่ยมาขั้นนะครับขั้นก่อนเลยนะครับจากตัวนี้มาเข้าตัวนี้ก่อนนะครับเข้าสมาร์ทมิเตอร์ที่ขา1ขา2นะครับคือเป็น L เป็น N นะครับเป็นลายเป็นนิวตันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยออกแล้วค่อยไปเข้าเบรกเกอร์เมนนะครับหรือคุณจะไปทำหลังเบรกเกอร์เมนก็ได้ซึ่งผมจะเรคคอมเมนต์วิธีนี้มากกว่านะฮะอย่างน้อยมีเบรกเกอร์ดักไว้ให้ก่อนสักตัวป้องกันว่าเจ้าตัวสมาร์ทมิเตอร์มีปัญหาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับวิธีการคือเอาตัวนี้เนี่ยมาต่อหลังเมนนะครับหลังเบรกเกอร์เมนที่เป็น 2P ของบ้านเราเนี่ยแหละนะฮะเอามาต่อนะครับเอาเนี่ยมาเข้าสมาร์ทมิเตอร์ก่อนแล้วก็ค่อยเอาเอาท์พุตของสมาร์ทมิเตอร์เนี่ยไปจ่ายให้กับเบรกเกอร์ลูกในบ้านนะครับประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆเมื่อต่อระบบไฟเสร็จแล้วนะครับก็สังเกตว่าสถานะของตัวสมาร์ทมิเตอร์เนี่ยเขาก็จะทำงานเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบแล้วก็สังเกตตัวเลขการใช้กิโลวัตต์นะครับมันกดดูได้นะครับเป็นกิโลวัตต์นี่คือสถานะที่อุปกรณ์พร้อมใช้งานแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูทางฝั่งเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์กันบ้างนะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะให้สายที่เป็น RS485 มาให้1เส้นนะฮะที่เป็นสายสีดำๆครับที่เป็นสายสีดำๆแล้วก็มีปลายสายนะครับแบบนี้เลยนะครับเขาจะมีไปให้อยู่แล้วในกล่องนะครับท่านก็แกะออกมานะครับทำการแกะออกมาแล้วก็เอาสายเนี่ยมาเชื่อมต่อที่หลังตัวของเจ้าสมาร์ทมิเตอร์ไปดูกันก่อนนะครับนี่นะฮะโดยที่ตัวสมาร์ทมิเตอร์เนี่ยจะมีตัวเลขเขียนไว้ที่ตัวพอร์ตสีเขียวๆอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพอร์ตที่5 6 7 8นะครับ1 2ก็คือด้านบน1 2นะครับแล้วก็มาเอาท์พุต3 4นะครับเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น5 6 7 8นะครับเรียงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่สายจะมีเขียนอยู่นะครับสาย5ก็เข้าเอาไฟ5โวลต์เข้านะครับ6ก็เอากราวสีดำเข้านะครับแล้วก็7นะครับจะเป็นสาย485นะครับที่เป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็สาย485ที่เป็นขั้วลบก็เข้าไป5 6 7 8นะครับเมื่อเรียงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บปลายสายอีกด้านนึงเนี่ยจะเป็นคอนเนคเตอร์นะครับที่ไปเข้ากับตัว INVT นะครับท่านก็ไปหมุนเสียบเข้าแบบนี้ได้เลยเราจะไปดูทางด้านคอนฟิกของตัวเครื่อง INVT กันบ้างนะครับในด้านของคอนฟิกนะครับก็ถ้าจริงๆแล้วโดยปกติเครื่องที่มาจากโรงงานนะครับเมื่อก่อนนี้สักประมาณปี2ปีเนี่ยที่เป็นเครื่องรุ่นเก่าเนี่ยใครเอาไปใช้เนี่ยจะติด Error 024นะฮะ E024 เนื่องจากว่าตัวเครื่องมันจะทำการเปิด
การเชื่อมต่อสมาร์ทมิเตอร์มาให้ตลอดเวลาแต่พอมาล็อตหลังๆเนี่ยโรงงานปิดมาให้ละปิดมาให้ข้อดีคือเวลาท่านซื้อไปติดตั้งเจ้าตัว INVT ทุกตัวเนี่ยมันก็จะไม่ฟ้อง Error E24 ถ้าท่านไม่มีสมาร์ทมิเตอร์นะครับถ้าท่านไม่มีสมาร์ทมิเตอร์มันจะไม่ฟ้อง Error E24 แล้วทีนี้เวลาเราไปต่อใช้งานทีนี้เราก็ต้องไปเปิดบอกเครื่องมันว่าเฮ้ยเรามีการใช้งานตัวกันย้อนเกิดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะต้องคอนฟิกมันยังไงบ้างนะครับก็เข้าไปที่ตัวหน้าเครื่องก่อนเลยนะครับก็กดเมนูไป1ครั้งนะครับเสร็จปุ๊บก็เข้าไปที่ตัว Setup เมนูผมลืมบอกไปว่าก่อนทำงานตัวนี้ทุกครั้งคำแนะนำเลยนะครับยกเบรกเกอร์ AC ลงก่อนนะครับยกเบรกเกอร์ AC ลงก่อน1เลยเรื่องความปลอดภัยนะครับเพราะว่าตัวบอดี้ตัวเคสของเจ้าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นถ้ามันมีไฟรั่วไฟดูดเนี่ยมันเป็นอันตรายนะครับและอย่างหนึ่งก็คือเครื่องรุ่นเก่านะครับมันจะกดไม่ได้นะครับมันจะมีเมนูที่ถูกซ่อนไว้ก็คือเมนู anti reflux ตัวเนี้ยมันจะถูกซ่อนไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องเอาเบรกเกอร์ฝั่ง AC เนี่ยลงก่อนนะครับเสร็จแล้วเข้าไปที่เมนเมนูเลยเข้าให้ดูอีกทีนะฮะก็กด enter 1ครั้งนะครับมันจะเข้ามาสู่เมนเมนูเลื่อนลงมาที่ setup เมนูนะครับกด enter อีก1ครั้งนะครับถ้าเป็นเครื่องรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่มีการใส่พาสเวิร์ดชุดนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆที่ออกมาตอนนี้จะมีใส่พาสเวิร์ดชุดนี้ด้วยนะครับก็เข้าไปใส่พาสเวิร์ดนะครับพาสเวิร์ดคือโอเค9876นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาที่เมนู anti reflux เห็นไหมครับกดโอเคไป1ครั้งนะครับตรงนี้ผมว่าเป็นบั๊กของโปรแกรมนิดนึงคือท่านไม่ต้องไปตกใจนะฮะคือ anti reflux เนี่ยจะเขียนว่า enable อยู่ทั้งที่จริงมัน disable นะครับหน้านี้คือต่อให้เปลี่ยนเป็น enable เป็น disable ยังไงเนี่ยเมนูมันก็จะโชว์เป็น enable อยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าไปเปลี่ยนนะครับเดิมเนี่ยมันจะเป็น disable เนี่ยแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นบั๊กของหน้านี้นะฮะคือมันก็จะโชว์ enable อยู่นะครับเราก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็น enable เพราะเรากำลังจะใช้การอุปกรณ์สมาร์ทมิเตอร์แหละนะครับเสร็จแล้วก็กด enter ไป1ครั้งนะครับเลื่อนลงมาเมนูที่2เมนูที่3นะครับtransformer นะครับเลื่อนไปที่ transformer เดิมปกตินะครับพอดีตัวนี้ผมไม่ได้รีเซ็ตค่ากลับคืนให้ถ้าเป็นเครื่องทั่วไปเนี่ยtransformer จะตั้งอยู่ที่040นะครับ040ท่านก็ไปเปลี่ยนนะครับเนี่ยเดิมมันจะเป็น040หน้าตาแบบนี้เปลี่ยนให้ดูหน้าด้านๆเลยเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับท่านก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็น001ก่อนนะครับก็กด enter เป็น1ครั้งแล้วก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนไปปึ๊บพอได้001ปุ๊บก็ enter อีก1ครั้งนะครับเสร็จแล้วกด back 1ครั้งครับหน้า anti reflux เรามีเซตแค่นี้ครับแค่2ที่ก็คือตรงบรรทัดที่เขียนว่า anti ที่เป็น enable นะครับก็เข้าไปเลือกให้มันเป็น enable อันนี้เป็นทริคเลยถ้าเครื่องบ้านใครเนี่ยไม่มีตัว smart meter นะครับก็เข้ามาเป็น disable มันไปซะนะครับเข้ามาคลิก disable ไป error E24 จะหายไปนะครับสำหรับใครที่มีปัญหา E24 อยู่ก็มา disable ตรงนี้ได้ใครที่ต้องการต่อใช้งาน Smart Meter ก็เข้ามาเลือกเป็น Enable นะครับเสร็จปุ๊บอีก1เมนูนะครับที่เราจะต้องเข้าไปคือ Set Power กด Back ออกมาก่อนนะครับเมื่อสักครู่ผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับเข้าไปนะครับที่เมนเมนูนะครับเลือก Setup เมนูนะครับ Setup เมนูเสร็จแล้วเลือกไปที่ Anti Reflux นะครับ anti reflux นะครับทำการเซตค่าที่ตัว anti enable นะครับตัวนี้เราก็เข้าไปเลือกนะครับมันจะเลือก disable enable ได้เราเลือกเป็น enable เสร็จแล้วเลือกค่า transformer นะครับเซตให้เป็น001นะครับเดิมมันจะเป็น040อยู่เสร็จแล้วกด enter มานะครับมันจะกลับมาที่หน้า anti reflux นะครับกด back 1ครั้งนะครับเลื่อนขึ้นมาหาเมนู set powerนะครับ set power แล้วกด enter อีก1ครั้งนะครับตัวนี้จะให้ใส่ password ก็จะเป็น2นะครับแล้วก็2678นะครับดูสิผมจะหน้าแตกอีกหรือเปล่านะฮะมีปัญหาการจำ password นะครับโอเคเห็นไหมฮะ2678พอเข้ามาปุ๊บก็ให้เราเข้ามาที่ export set นี่เลยนะครับ export set เราก็กด enter เข้าไป1ครั้งเขาจะให้เลือก power setของเดิมนะครับถ้าเป็นตัว 1.5 เนี่ยมันจะถูกเซตไว้แบบนี้ครับ 1,500 นะครับมันจะถูกเซตไว้แบบนี้เลยนะครับพอเข้ามาจะเป็นหน้านี้ก่อนนะครับให้ท่านเปลี่ยนนะครับจาก15000ตรงนี้เป็น0ทั้งหมดนะครับก็กดไปนะครับ
กดไปเป็น0ทั้งหมดนะครับท่านก็จะได้หน้านี้เสร็จแล้วก็กด next กด enter ไปจนออกมาจากเมนูกด back ย้อนกลับไปทั้งหมดนะครับแล้วให้เราปิดสวิตช์ DC นะครับก็มันจะมีสวิตช์ DC ตรงท้ายเครื่องนะครับนี่นะครับให้เราหมุนสวิตช์ DC ปิดไป1ครั้งนะครับแล้วก็รอจนหน้าจอดับนะครับพอหน้าจอดับปุ๊บให้เราออนทุกอย่างขึ้นมานะครับออนสวิตช์ AC ออนทุกอย่างกลับขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นกันนะฮะที่เห็นเลยนี่คือตัวมิเตอร์ไฟฟ้าอย่างแน่นอนนะครับระหว่างที่รอเครื่องบูตขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ดูที่ตัว2ตัวดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้คือมิเตอร์การใช้ไฟนะครับตอนนี้ไฟเราใช้อยู่ 49.7 วัตต์นะครับ 49.7 วัตต์ตอนนี้เครื่องบูตขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเครื่องไม่ทำงานนะครับเครื่องไม่ทำงานเห็นไหมฮะตอนนี้เขาจะขึ้นอะลามไว้ที่ E026 คืออะไร E026 มันกำลังจะบอกว่าเจ้าตัวสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้นะครับทำงานเรียบร้อยแล้วแต่ไฟเอาท์พุตที่เราใช้อยู่ตอนนี้มันจะต้องเกิน200วัตต์คือหมายความว่าไฟในบ้านเราเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้เราต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วไฟในบ้านเราต้องมีการใช้งานที่เกิน200วัตต์ขึ้นไปถ้าไม่เกิน200วัตต์ปุ๊บเครื่องมันจะออฟอยู่นะครับเครื่องมันจะออฟอยู่เนี่ยสังเกตนะครับไฟอะลามตรงนี้แล้วก็แล้วก็จะขึ้นเออร์เลอร์เป็นE026 อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งไฟมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูมิเตอร์นิดนึงก่อนดีกว่านะครับดูมิเตอร์ด้านบนนะครับเห็นไหมฮะเดิมเมื่อกี้ที่เราให้ดูเนี่ยมิเตอร์จะหมุนย้อนนะครับตอนนี้มิเตอร์เดินหน้าแบบเอื่อยๆนะครับเดินหน้าแบบเอื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าเราใช้ไฟเพียงแค่49วัตต์นะครับ49วัตต์เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาต่อดังนิดนึงนะเป็นไดปอกผมเพราะมันคอนโทรลวัตต์ได้นะครับให้ขึ้นไปที่ประมาณ200วัตต์นะครับขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ220วัตต์สิ่งที่เกิดขึ้นกับอินเวอร์เตอร์คืออินเวอร์เตอร์เปลี่ยนโหมดมาเป็นรันแล้วเห็นไหมครับกำลังเช็คกิ้งนะครับเปลี่ยนโหมดขึ้นมาเป็นรันแล้วเดี๋ยวเขาจะทำการจ่ายไฟให้ระบบนะครับจะให้ดูว่าเมื่ออินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมิเตอร์เขาไม่ได้ย้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูมิเตอร์นะครับสังเกตมิเตอร์นะครับตอนนี้มิเตอร์ยังเดินหน้าอยู่นะครับมีการดึงไฟไปใช้อยู่เดี๋ยวรออินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้มิเตอร์หยุดนิ่งเลยก็จะมีการเวทไฟกันนะครับระหว่างไฟที่ถูกใช้งานกับไฟที่ดึงลงมาจากตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับว่าเฮ้ยบาลานซ์กันเท่าไหร่ตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ในประมาณ8โมงกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นแดดไม่ได้แรงมากนะครับจุดหนึ่งที่ผมจะให้ดูนะครับว่าคือกระแสไฟฟ้าที่มันถูกใช้ไปเมื่อกี้เนี้ยผมให้ดูว่าไดเป่าผมเนี่ยดึงไปที่200วัตต์นะครับแต่ตอนนี้ไฟมันไม่ผ่านตัวนี้ละมันไม่ผ่านออกมาจากตัวมิเตอร์มันกลายว่าผ่านจากตัวมิเตอร์เนี่ยเพียงแค่31วัตต์ไหมฮะตอนแรกนะครับที่เราใช้งานอยู่ถ้าเมื่อกี้ใครจำภาพได้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่221วัตต์นะครับนั่นหมายความว่าไฟตอนนี้หายไป200คือ200เนี่ยมาจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วเหลือดึงไฟจากการไฟฟ้ามา 27.3 วัตต์นะครับเพราะนั้นมิเตอร์ก็จะหมุนแบบเอื่อยนะครับนี่คือการทำงานของเจ้าตัวสมาร์ทมิเตอร์เลยนะครับถ้าไม่มีก็เป็นปัญหาอย่างแน่นอนนะครับคิดว่าน่าจะหมดแล้วขอบคุณมากครับผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปเนื้อหาสาระของคลิปนี้จริงๆต้องการให้ทุกท่านรู้จักกับตัวสมาร์ทมิเตอร์ที่เอามาต่อกับเจ้า INVT ในซีรีส์ในโมเดลตระกูล MG ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น MG 15 KTL นะครับ MG 3 KTL หรือว่า MG 5 KTL ต่อแบบนี้หมดเลยนะครับใช้กันย้อนแบบเดียวกันหมดเลยนะครับนอกจากว่าจะเป็นรุ่น3เฟสขึ้นไปเนี่ยที่เป็นตระกูล BG โมเดล BG ก็จะเป็นกันย้อนแบบที่มีตัว CT ไปคล้องนะครับขอบคุณมากครับมีคำถามพิมพ์ใต้คอมเมนต์เข้ามาอินบ็อกซ์เข้ามาพูดคุยกันได้เรายินดีให้คำแนะนำนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้จะทำคลิปดีๆออกมาเพื่อเป็นประโยชน์นะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับคนรักแดดคนรักแสงอาทิตย์คนรักการอนุรักษ์พลังงานแบบพวกเราทุกๆคนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ